สวัสดีทุกท่านครับวันนี้กลับมาพบกับคลิปน้าหนุ่ยคุยขยะในคลิปนี้เป็นหลอดได้นะครับผมจะใช้ตัวแกนหลอดได้มาใช้ในงานมาทำงานกันครับเป็นวัสดุเหลือใช้จากการตัดเย็บนะครับเย็บปักถักร้อยของแม่บ้านครับจะนำตัวนี้มาใช้งานกันครับโอเคก็ติดตามชมนะครับจากแกนหลอดได้พลาสติกครับผมสวัสดีทุกท่านครับวันนี้กลับมาพบกับคลิปน้าหนุ่ยคุยขยะวันนี้จะมาแก้ปัญหาเรื่องการเก็บสายนะครับเป็นหูฟังนะครับที่เราใช้ก็มันจะม้วนพันกันยุ่ยนะครับดึงกันยากนะครับทีนี้จะมาแก้ปัญหาตัวนี้โดยใช้เป็นหลอดได้เก่านะครับกลับมาใช้งานกันอีกครั้งครับโอเคครับติดตามชมนะครับผมจากน้าหนุ่ยคุยขยะครับผม